สวัสดีครับผมเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับนี่ครับผมค่ำคืนนี้นะครับผมวันที่29นะครับเมษายนนะครับผมวันนี้อำนาจเจริญครับพายุครับผมฝนตกนะครับโอ้โหที่บ้านไม่ตกครับตอนนี้มาตกระหว่างทางครับผมกำลังเดินทางกลับไปที่ร้านนะครับวันนี้ไปไหนมาครับวันนี้หยุดครับปิดร้าน1 วันครับผมพรุ่งนี้เปิดทำการปกติครับผมน่าจะเลิกฝนตกแล้วครับตอนนี้ครับผมทักทายนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคุณป้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับผมทางอื่นฝนตกหรือเปล่าครับผมวันนี้ตกครับอำนาจเจริญตอนเย็นนะครับแต่ว่าก็ตกเป็นบางพื้นที่นะโอ้ถ้าตกแบบนี้เนี่ยดีเลยครับวันนี้เป็นไหนาก็ฝุ่นตลบเลยครับวันนี้ครับถ้าฝนตกอย่างนี้ผมจะขับไม่เร็วนะขับอยู่ประมาณ70-80นะเพราะว่าฝนตกใหม่ๆถนนจะลื่นนะครับผมให้ระวังนะครับถนนเนี่ยจะลื่นถ้าฝนตกใหม่ๆนะเพราะว่ามันจะมีคราบพวกคราบน้ำคราบอะไรนะครับผมพวกคราบน้ำคราบอะไรเนี้ยมันจะเป็นฟองถนนมันจะเป็นเมือกนะครับอันตรายนะครับมีโอกาสที่จะลื่นได้นะครับผมก็วิ่งอยู่ไม่เกิน80ครับวิ่งอยู่ไม่เกิน80ฝั่งบ้านผมยังไม่ตกครับตอนนี้ครับแต่ว่าฝั่งนี้ตกนะครับฝั่งอำเภอเสนาคณิคมนะครับมุกดาหาร81กิโลนครพนม100เท่าไหร่เนาะมองไม่ชัดครับร้านผมจะออกจากจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมโอ้ยมีต้นไม้ล้มครับตรงเกาะกลางมีต้นไม้หักร้านผมจะออกจากจังหวัดอำนาจเจริญมาประมาณสัก25 กิโลนะครับผม25 กิโลถ้าออกจากอำนาจเจริญวิ่งถนนเส้นชยางกูลนะครับมุ่งหน้าเริงนกทานิคมคำสร้อยมุกดาหารนครพนมนะครับถนนเส้นนี้นะครับผมก็จะเจอเลยครับผมร้านผมตั้งอยู่บ้านโคกสะอาดตำบลไร่ศรีสุขนะครับผมอำเภอเสนาคณิคมนะครับอยู่เยื้องๆกับวัดโคกสะอาดนะครับผมใครผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายเด้อแวะทักทายนะครับผมฝนเพิ่งตกนะครับฝนเพิ่งตกครับแต่ว่าขอให้ตกทั่วๆนะครับตอนนี้ครับเพราะว่าชาวนาเราก็จะได้ทำนานะครับผมหว่านข้าวกันนะครับเนี่ยหยุดแล้วครับฝั่งนี้ครับเพราะว่าตอนที่ผมอยู่บ้านผมดูกล้องนะครับที่ร้านยังไม่ตกนะครับผมอยากให้ตกทั่วๆนะครับมาแรงๆเลยครับผมมาให้แรงๆเลยฝั่งนี้ไม่ตกครับผมไม่น่าเชื่อโอ้แห้งเลยครับแห้งสนิทเลยครับ ก็ตอนนี้พี่เดี่ยวก็วิ่งงานนะครับผมพี่เดี่ยวก็วิ่งงานหนักเลยครับตอนนี้ครับรถรีโวคันขาวก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับออกมาวิ่งงานเลยครับผมตอนนี้มะม่วงเชียงใหม่ก็ออกแล้วนะมะม่วงเชียงใหม่ก็ออกแล้วนะมะม่วงเชียงใหม่ก็ออกแล้วแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่าไม่มีคนเฝ้าร้านนะครับถ้ามีคนมาเฝ้าร้านก็บางทีก็จะแวบไปนะครับผม
จะได้โดนฝนนะครับต้นไม้จะได้งามนะครับผมถ้าต้นไม้พวกพืชอะไรต่างๆเนี่ยโดนฝนเนี่ยจะงามไวนะครับที่ทุ่งนาตอนนี้ก็รอให้ฝนมาแรงๆกันครับต้นไม้จะได้งามครับถ้าไม่มีฝนเนี่ยต้นไม้ไม่งามครับฝนไม่มีเลยครับฝั่งนี้ครับใครสนใจต้นไม้ก็ต้นทุเรียนต้นเงาะต้นมังคุดนะครับลำไยนะครับมะพร้าวนะครับผมก็ติดต่อผมได้นะครับผมแถวภาคอีสานนะครับมีราคาส่งให้ตลอดครับผมมีราคาส่งให้นะจะเน้นทุเรียนนะครับผมที่ร้านผมจะเน้นทุเรียนนะครับใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับมีก้าพันมากกว่า 5,000 ก้านะครับผมมากกว่า 5,000 ถุงนะครับให้เลือกนะครับ 5,000 6,000 ต้นนะครับผมมาให้เลือกมีทุกราคาครับมีตั้งแต่80 บาทนะครับผม80 บาทยัน300นะครับใครที่กำลังจะกำลังจะปลูกกำลังศึกษานะครับแวะมาปรึกษาได้นะครับผมฝั่งนี้แห้งเลยครับฝั่งนี้แห้งกริ๊กเลยนี่คือเสนางคณิคมนะครับผมบ้านนาไร่ใหญ่ครับถ้าเราเลี้ยวขวาเข้าไปก็ไปทะลุออกอำเภอสนุมานนะครับผมสนุมานดอนตาลมุกดาหารนะครับเขมราชนะครับทะลุได้นะครับเดี๋ยวถ้าเราตกไปก็เรืองนกทานิคมคำสร้อยนะครับผมแล้วก็มุกดาหารนครพนมนะครับหรือจะไปออกสกลนครอุดรธานีไปได้หมดครับทางนี้ครับมุกดาหาร72 กิโลครับผมก็ถ้าจากร้านผมไปมุกดาหารก็อยู่60 กว่ากิโลเองครับโอ้แห้งกริ๊กเลยครับฝั่งนี้ครับนี่ครับผมให้ชมบรรยากาศตอนนี้นะครับผมไม่ได้หายไปไหนเด้อเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะถ่ายให้ชมนะครับผมถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับเวลาไปเอาของเวลาไปส่งของหรือว่าบางทีก็อาจจะมีวิ่งงานบ้างเวลาไปเอาของเงี้ยขึ้นงานกลับไปอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีเรื่อยๆนะครับแล้วก็เทคนิคต่างๆนะครับผมก็จะบอกอีกทีนึงนะครับผมหรือว่ามีคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้เล่าเรื่องตอนที่เริ่มนะครับผมตอนที่ผมเริ่มมาขับรถคอกว่าทำยังไงถึงได้มาขับรถคอกนะครับว่าการขับรถคอกนี่คือยังไงเนี่ยเริ่มต้นยังไงเนี่ยส่วนมากคำถามนี่เยอะมากครับคำถามนี่เยอะมากว่าทุกคนสามารถมาขับได้ไหมทุกคนสามารถมาขับได้นะครับรถคอกแต่ว่าจะมีงานไหมเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้ามีงานก็ดีครับผมมีงานเยอะๆก็ดีมันก็อยู่ได้นะครับพออยู่ตัวนะครับผมก็มีเหลือเก็บเหลือใช้อยู่นะครับมีคนเก็บด้วยนะมีคนเก็บด้วยไม่ใช่ว่าไม่เก็บนะครับใช้ไปเดี๋ยวมันก็หมดนะครับเวลาเราวิ่งได้แล้วก็เก็บนะครับเวลาช่วงที่ไม่มีงานเราก็เอาตังค์ที่เก็บนั่นแหละมาใช้ทดแทนนะครับผม
ะทาง25 กิโลครับ จากอำนาจเจริญมาร้านนะครับไปกลับก็50 กิโลครับจะวิ่งไม่เร็วนะผมวิ่งอยู่ประมาณ80-90นะครับผมจะวิ่งแบบเซฟน้ำมันนะครับเราจะวิ่งแบบเซฟน้ำมันก็ใกล้จะถึงร้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายไปถึงร้านเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะครับผมใครที่มาไม่ถูกนะ ใครผ่านไปผ่านมาผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะผ่านถนนเส้นนี้นะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักนะครับผมถนนเส้นชยางกูลนะครับผมเลาะตะเข็บนะครับอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมถนนเส้นนี้ยาวไปจนถึงหนองคายนะครับผมบึงกาฬหนองคายนั่นแหละครับ67 กิโลนะครับผม66 กิโลนะครับถึงร้านผมนะครับผมมุกดาหารนี่ครับอยู่บ้านโคกสะอาดนะครับป้ายบ้านโคกสะอาดเดี๋ยวผมจะเอาอะไรมาไอ้นี่ป่าไม้ตรงนี้ออกก่อนกิ่งไม้บังป้ายนี่ครับเลยทางเข้าบ้านหนองสามสีไปนิดเดียวครับผมเยื้องวัดโคกสะอาดนะครับวัดอยู่ขวามือผมเมื่อกี้นะครับถ้าไปอยู่เทิร์นข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผมโรงเรียนไร่ศรีสุขนะครับนี่ครับป้ายทุเรียนนะครับผมIQ พันไม้ทุเรียนอีสานครับต้นกาทุเรียนเงาะมังคุดมะม่วงมะพร้าวลำไยนะครับผมไม้ผลอื่นๆนะครับปลีกและส่งนะครับผมเบอร์โทรก็0827866592นะครับผมออนิวครับผมคนสร้างสวนครับ Facebook ก็ออนิวมหาลาภครับผมส่วน YouTube ก็คอกซิ่งนะครับเที่ยวไทยทีวีนะครับผมต้นทุเรียนจากจันทบุรีนะครับผมนี่ครับร้านผมอยู่ติดถนนเลยไอเสือเนี่ยมีหมา หมาหลงมาครับเสือยศนี่ครับถนน4 เลนนะครับถนนเส้นชยางกูลนะครับผมนี่ครับผมถอยเข้ามาแล้วครับผมดูทุเรียนผมจะปิดไฟทั้งหมดนะครับปิดไฟทั้งหมดเพื่อจะไม่ให้แสงนะครับผมให้ทุเรียนได้พักนะครับอยู่ร้านแล้วครับผมโอเคครับผมนอนนะครับตอนนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็เปิดร้านแต่เช้านะครับผมทำโน่นทำนี่ใส่ปุ๋ยนี่ครับโอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับฟอกซิ่งนะครับเที่ยวไทยทีวีนะครับผมใครสนใจก็แวะมาเอาเดอร์ทุเรียนครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผม IQ พันไม้นะครับทุเรียนอีสานนะครับผมบ๊ายบายครับฝนจะมาแล้วฝั่งนี้ยังไม่ตก